ไกลแบบ อย่างตัวไรโวก็จะทำไกลมาเพิ่มนิดนึงแต่งเหมือนกันครับผมมันสามารถใส่กระจกหน้าแบบยาวๆได้ไหม ได้นะฮะก็คือเปลี่ยนกระจับก็คือสั่งกระจมหน้าใหม่ใส่ได้เลยครับผมพวกนี้